วัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ B-19 BBQ กันนะคะหมู pork ผงปรุงรส seasoning เราจะใช้รสChicago steak นะคะพริกไทย black pepper ชิวเกลือ salt ใบกระเพรา basil leaves เครื่องเทศ allspice ผงหัวหอม onion powder soy sauce ซีอิ๊วขาวหนูไม่รู้ว่าทำไมเขาเรียกว่าซีอิ๊วขาวเพราะมันเป็นซีอิ๊วดำครึ่งช้อนชา half a teaspoon 1 ช้อนชา 1 teaspoon เอามีดมาตัด knife cut ตัดให้เป็นคำ make them bite size หั่นยากนะคะต้องระวังมือลูกชิ้นมีดบอแล้วก็เอาหั่นครึ่ง cut half กุ้ง shrimp หอมแดง red onion พริกหยวก bell pepper zucchini ที่ปลอกเปลือก peeler เราจะมาหมักเนื้อกันนะคะ We're going to marinate the pork. Put in half a teaspoon of onion powder. ใส่ผงหัวหอมครึ่งช้อนชา ใส่ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา Put in half a teaspoon of seasoning. เครื่องเทศครึ่งช้อนชา half a teaspoon of allspice. ใส่เกลือครึ่งช้อนชา half a teaspoon of salt. พริกไทยครึ่งช้อนชา half a teaspoon of black pepper. ผงใบกะเพราครึ่งช้อนชา half a teaspoon of basil leaves. ซีอิ๊วขาว1 ช้อนชา 1 teaspoon of soy sauce. แล้วก็เอามาเขย่ามันจะได้เข้ากัน and mix and shake it to mix แล้วก็ใส่ในชุดตู้เย็น3 ชั่วโมง and put it in the refrigerator for 3 hours แล้วก็หมักกุ้งกับลูกชิ้นสูตรเดียวกันค่ะแล้วก็เอาผักมาหั่น Then start cutting the vegetables. หั่นผักเป็นชิ้นใหญ่หน่อย Cut the vegetables into thick pieces. พร้อมเสียบไม้แล้วนะคะ ต้องเอามาแช่น้ำ1 คืนก่อนใช้ ไม้เสียบ skewers. You have to put the skewers in the water for 1 night before use. เอาเนื้อที่เราหมักแล้วเทใส่ชาม that we already marinated and put it into a bowl. เอาเนื้อ
มาเสียบไม้แบบนี้แล้วก็เอาผักมาใส่ แล้วก็เอาลูกชิ้นมาใส่ ไม่ต้องตามแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วอันนึงก็เสร็จแล้วค่ะ ดูอร่อยแต่ยังกินไม่ได้ ตอนเสร็จแล้วก็เข้าเตาอบ 15-20 นาที When you're done, put it in the oven 15-20 minutes ขอบคุณค่ะที่ฟัง Please subscribe